55 กลยุทธ์ในการบริหารเวลาของคนรวยที่ทำงานเร็วผลงานขายดีจากคุณโกโดโทคิโอครับในเอพิโซดนี้ผมมีโอกาสได้นำหนังสือของผู้เขียนท่านนี้มาทำอีกรอบหนึ่งคนรวยทำงานเร็วหากเราลองสังเกตคนที่ประสบความสำเร็จสิ่งหนึ่งที่เขาจะมีเหมือนกันพวกเขาจะทำงานเร็วพวกเขาจะตัดสินใจเด็ดขาดฉะนั้นแล้วหนังสือเล่มนี้จะมาให้บทเรียนในการใช้เวลา24 ชั่วโมงให้เกิดประโยชน์สูงสุดทั้งเรื่องงานและชีวิตในเอพิโซดนี้เราจะมาเรียนรู้กับหนังสือคนรวยทำงานเร็วครับ You are listening to The Library Podcast. The Library Premium Content เราได้นำเนื้อหาจากทุกตำราความสำเร็จมาถ่ายทอดเป็นเนื้อหาพิเศษทั้งการเอาชนะทุกสมรภูมิชีวิตจากตำราพิชัยสงครามการต่อยอดความสำเร็จที่ดีสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่จากตำรา Good to Great หรือการค้นหาความสำเร็จและความหมายของชีวิตจากตำรา Start with Why และตำราความสำเร็จด้านอื่นๆที่พร้อมจะยกระดับชีวิตสู่ความสำเร็จให้กับทุกท่านเรายินดีและเป็นเกียรติที่จะได้เป็นเพื่อนร่วมทางทุกท่านสามารถเข้ามาเรียนรู้เนื้อหาพิเศษกับเราได้แล้ววันนี้ที่ www.thelibrarylearn.com ในเอพิโซดนี้ผมนำหนังสือของคุณโกโดโทคิโอมาทำเป็นพอดแคสต์ให้คุณผู้ฟังครับถ้าคุณผู้ฟังเคยฟังพอดแคสต์หนังสือพลังของคนที่กล้าทำอะไรคนเดียวหรือเลิกเป็นคนดีแล้วจะมีความสุขนี่คือผู้เขียนอีกท่านหนึ่งที่ผมเองก็ค่อนข้างชื่นชอบและคุณผู้ฟังหลายท่านก็ชื่นชอบหนังสือของผู้เขียนท่านนี้หลายคนเช่นกันดังนั้นจึงเป็นโอกาสดีครับที่ผมจะนำหนังสือคนรวยทำงานเร็วของคุณโกโดโทคิโอมาเรียบเรียงเป็นผู้เขียนจากฝั่งอาทิตย์อุทัยครับเป็นประเทศญี่ปุ่นนั่นเองจุดเด่นของหนังสือเล่มนี้ก็คือมันจะมีจุดสังเกตหนึ่งสำหรับคนที่ประสบความสำเร็จเขาจะเป็นคนทำงานเร็วครับคนรวยในที่นี้ไม่ใช่รวยที่เงินถ้าคุณผู้ฟังThe Library Podcast มาตั้งแต่แรกๆผมเชื่อว่าทุกท่านจะเข้าใจกันดีว่าคำว่ารวยกับคำว่าจนไม่เกี่ยวกับเงินครับแต่เกี่ยวกับความคิดนั่นเองถ้าเราเป็นคนรวยความคิดต่อให้เรายังไม่มีเงินอีกหน่อยความคิดจะดึงดูดและสร้างเงินเหล่านั้นขึ้นมาแต่ถ้าเรามีความคิดแบบคนจนต่อให้เราจะมีเงินมากขนาดไหนก็ตามเราจะไม่สามารถรักษาเงินจำนวนนั้นไว้ได้นี่คือคำนิยามของคำว่าคนรวยและคนจนครับดังนั้นคนรวยทำงานเร็วในที่นี้คือคนที่ประสบความสำเร็จและสามารถสร้างประสิทธิภาพในงานที่เขาทำด้วยเวลาอันรวดเร็วครับผมสังเกตได้เลยว่าคนที่เขาเก่งๆเขาทำงานเร็วมากครับคุณผู้ฟังและนี่ก็เป็นอีกเทคนิคนึงที่ผมพยายามฝึกอยู่เสมอการทำงานเร็วและโฟกัสกับงานนั้นให้มากที่สุดจะเป็นงานที่ออกมาแล้วมีประสิทธิผลครับแต่ในทางตรงกันข้ามคนที่รอให้ทุกอย่างพร้อมคนที่เป็น perfectionist ต้องทำให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบไปหมดเขาจะไม่กล้าลองผิดลองถูกจะไม่กล้าเสี่ยงอะไรที่มันสำคัญนี่คือที่มาที่ไปของทำไมคนรวยเขาถึงมักจะทำงานเร็วกันแต่คุณผู้ฟังครับเทคนิคที่สำคัญที่สุดในการทำงานเร็วผมให้คุณผู้ฟังทายว่าแฟกเตอร์นั้นคืออะไรคำตอบจากหนังสือเล่มนี้ก็คือคนที่เขาประสบความสำเร็จจากการที่เขาทำงานเร็ววิธีการของเขาก็คือเขาโฟกัสกับงานที่สำคัญที่สุดก่อนและถ้าเขาทำงานใดงานหนึ่งแล้วโฟกัสกับมันไปเลยงานนั้นจะมีประสิทธิภาพเขาจะอยู่ในภาวะ flow state และสามารถสร้างผลงานให้มันเกิดประสิทธิผลขึ้นได้เขาไม่ได้ทำงานลวกๆครับแต่เขาโฟกัสกับงานนั้นให้มากที่สุดส่วนงานที่มันไม่ได้สำคัญเขาก็แค่ไม่ต้องทำงานนั้นงานเดียวฉะนั้นครับเราซื้อเวลาไม่ได้แต่เราสามารถบริหารเวลาให้คุ้มค่าได้และหนังสือเล่มนั้นจะพาคุณผู้ฟังทุกท่านมาบริหารเวลาทั้งชีวิตการงานความสัมพันธ์ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดครับและเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังอยากได้เนื้อหาจากหนังสือคนรวยทำงานเร็วจากผู้เขียนโกโดโทคิโอครบถ้วนคุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือเล่มนี้ได้จาก The Library Shop นะครับส่วนผลงานของผู้เขียนท่านนี้ผมแทบจะไม่ต้องตั้งคำถามเลยเพราะถ้าหากคุณผู้ฟังไปดู Popular คลิปของช่อง The Library จะมีหนังสือของคุณโกโดโทคิโอแทบทุกเล่มเลยครับและเราจะมาเรียนรู้กับหนังสือเล่มนี้ด้วยกันครับผมพาคุณผู้ฟังมาที่บทที่1ก่อนเลยคุณโกโดเขาบอกว่าคนรวยที่เขาทำงานเร็วเขาจะมีจุดหนึ่งที่แตกต่างจากคนอื่นคำตอบนั้นก็คือวิธีการในการคว้าโอกาสครับส่วนที่1ครับคนทำงานเร็วเขาจะทำเพื่อเป้าหมายและจะไม่เกี่ยง
วิธีการครับซึ่งตรงนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายคนที่ทำงานช้าเขาจะคิดว่าทุกอย่างจะต้องเพอร์เฟกต์เขาจะมีเงื่อนไขว่าต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ถึงจะลงมือทำได้แต่ในทางตรงกันข้ามคนที่เขาประสบความสำเร็จคนที่เขาทำงานเร็วเขาจะไม่สนใจเงื่อนไขมากเขาจะดูว่าเขามีเป้าหมายอะไรและมีวิธีการอะไรบ้างเพื่อที่จะไปถึงเป้าหมายนั้นผมจะสมมุติภาพนะครับผมสมมุติภาพเขาวงกตภาพหนึ่งให้คุณผู้ฟังแล้วก็ให้ลากเส้นตั้งแต่จุดสตาร์ทมาจนถึงจุดสิ้นสุดคนที่เขาประสบความสำเร็จครับเขาจะมองว่าเขาไม่จำเป็นต้องเดินตามเขาวงกตก็ได้เขาสามารถลากเส้นอ้อมเขาวงกตแล้วก็มาจบที่จุดสิ้นสุดก็ได้นี่คือการเปรียบเปรยระหว่างคนทำงานเร็วกับคนทำงานช้าครับเราอาจไม่จำเป็นต้องเดินตามเขาวงกตทุกครั้งก็ได้หากมันมีเส้นทางที่สามารถทำได้เหมือนกันฉะนั้นครับในข้อหนึ่งที่คุณโกโดอยากจะให้เราตระหนักมากเลยก็คือถ้าอยากมีผลงานก็ต้องตระหนักถึงเป้าหมายให้ชัดถ้ามีเป้าหมายชัดแล้วเดี๋ยววิธีการที่อาจจะเป็นเทคนิคเป็นวิธีการที่สามารถทำให้เราประสบความสำเร็จขึ้นมันจะมาเองนี่คือกฎข้อที่1ครับในการทำงานเร็วข้อที่2คนที่ทำงานเร็วจะทำสิ่งที่อยากทำแต่คนที่ทำงานช้าจะทำสิ่งที่ต้องทำครับในข้อนี้มันมีบริบทความแตกต่างกันอยู่ผมอาจจะเปรียบเทียบได้ว่าคนที่ทำงานเร็วจะทำสิ่งที่สำคัญแต่ไม่เร่งด่วนครับนั่นหมายความว่าเขาทำเพราะอยากทำแต่ในขณะเดียวกันคนส่วนใหญ่หรือคนที่ไม่ได้ประสบความสำเร็จเขาจะทำงานที่สำคัญและเร่งด่วนหรือจะทำงานที่ไม่สำคัญและเร่งด่วนบางทีนะครับเช่นตอบอีเมลซึ่งนี่คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ทำให้ชีวิตของเขาไม่ได้ไปไหนหากเราใช้ชีวิตอยู่แต่กับสิ่งที่มันเร่งด่วนเราก็จะรู้สึกว่าเราต้องทำแต่ถ้าทุกท่านเคยได้เรียนรู้เรื่องของ Eisenhower Matrix ชีวิตของเราจะประสบความสำเร็จได้ก็ต่อเมื่อใน1วันเราทำในสิ่งที่สำคัญและไม่เร่งด่วนตั้งแต่เนิ่นๆในตำราพิชัยสงครามมีบทหนึ่งที่ผมเองก็เคยได้พูดไว้กองทัพที่จะประสบความสำเร็จจะต้องไม่ทำอะไรจวนตัวหากกองทัพใดก็ตามที่ชอบทำอะไรจวนตัวพอสงครามเกิดขึ้นเขาก็จะแพ้เพราะเขาไม่ได้เตรียมตัวในยามสงบซึ่งในชีวิตจริงแทบไม่ต่างกันเลยครับหากเราใช้เวลางานส่วนใหญ่ทำแต่ในสิ่งที่มันใกล้เดดไลน์เราจะไม่สามารถสร้างสัญญาณให้เกิดประสิทธิผลสูงสุดได้เลยดังนั้นหากให้ผมสรุปข้อนี้สั้นๆเลยก็คือคนที่เขาทำงานเร็วเขาจะไม่ทำอะไรจวนตัวครับเขาจะทำสิ่งที่มันสำคัญเสร็จตั้งแต่เนิ่นๆซึ่งในหัวข้อนี้ไม่ได้เกี่ยวกับแค่งานนะครับเช่นการดูแลสุขภาพการเริ่มต้นลงทุนตั้งแต่ยังมีเงินน้อยๆเพราะถ้าเราไปรอตัวเองให้มีเงินเยอะเชื่อเลยครับความโลภมันจะเข้ามาในที่สุดและคุณโกโดเขาได้เขียนประโยคชวนคิดหนึ่งผมอยากให้คุณผู้ฟังลองคิดตามจะมีก็แต่ผู้หว่านเมล็ดพันธุ์เท่านั้นที่จะได้อนาคตตามที่หวังไว้หากวันนี้ยังไม่แม้แต่จะหว่านเมล็ดพันธุ์อนาคตก็อย่าได้หวังถึงผลลัพธ์ความสำเร็จในชีวิตเราควรหว่านเมล็ดพันธุ์อะไรให้ดีออกดอกออกผลใน 3-5 ปีข้างหน้าไม่มีใครมาบอกเราว่าต้องหว่านเมล็ดอะไรไม่มีกำหนดเวลาไม่มีใครกระตุ้นคุณจึงต้องเลือกตัดสินใจและลงมือทำด้วยตัวเองครับการหว่านเมล็ดพันธุ์ความสำเร็จระยะยาวไม่มีใครมาบอกครับเราต้องทำเราต้องเลือกด้วยตัวเองและถ้าเราไม่เลือกมันเท่ากับว่าเราเลือกที่จะล้มเหลวนั่นเองเพราะหากเราไม่ตัดสินใจหว่านเมล็ดพันธุ์ความสำเร็จอะไรไว้เลยสิ่งที่ต้องทำและเร่งด่วนมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆการทำทุกอย่างให้เสร็จก็ใช้เวลาเกิน1วันแล้วรวมไปถึงการพัฒนาตัวเองในแต่ละวันด้วยหากในทุกๆวันทุกท่านใช้เวลาส่วนใหญ่อ่านหนังสือเรียนรู้จากหนังสือเรียนรู้จากพอดแคสต์และความสำเร็จมันก็คือการหว่านเมล็ดพันธุ์ประเภทหนึ่งครับซึ่งตอนนี้ท่านเองก็กำลังทำอยู่นี่คือกฎข้อที่2ในการทำงานเร็วครับผมพาทุกท่านมาที่กฎข้อที่3ผมค่อนข้างชื่นชอบข้อนี้คนทำงานเร็วเปลี่ยนความผิดพลาดเป็นบทเรียนคนทำงานช้ามัวแต่กังวลและหวาดกลัวครับนี่คือเส้นแบ่งระหว่างคนที่สำเร็จและล้มเหลวได้ชัดเจนมากคนสำเร็จไม่ใช่คนที่ไม่เคยล้มเหลวนะครับบางทีความล้มเหลวของเขาเยอะกว่าที่เราจะจินตนาการได้ด้วยซ้ำแต่ทุกๆครั้งที่เขาเปลี่ยนความผิดพลาดเป็นบทเรียนมันเลยกลับกลายเป็นว่าความล้มเหลวที่เขาเคยได้เจอมันเป็นเอกลักษณ์ในชีวิตเขามันเป็นบันไดที่ทำให้เขาได้ต่อยอดไปสู่ความสำเร็จในขณะเดียวกันคนที่ชินชากับความล้มเหลวคนที่ใช้ชีวิตเป็นวันๆเขาจะกลัวเขาจะกังวลเวลาจะไปทำธุรกิจเวลามีใครมาแนะนำหน่อยว่าทำธุรกิจแล้วเสี่ยงนะเขาก็กลัวเขาก็จะไม่ทำเลยนี่คือสิ่งที่มันมักจะเกิดขึ้นในชีวิตของเราครับแต่สิ่งที่สำคัญก็คือผมเชื่อว่าทุกท่านอยากประสบความสำเร็จความผิดพลาดให้ผลลัพธ์เพียงอย่างเดียวครับความผิดพลาดคือขั้นตอนแห่งการลองผิดลองถูกที่ตามมาด้วยความสำเร็จครับพูดได้อีกอย่างก็คือถ้าเราไม่แม้แต่จะลองผิดพลาด
ความสำเร็จเป็นเรื่องที่ไม่ต้องพูดถึงมีความจริงส่วนหนึ่งครับเวลาเราผิดพลาดเราจะรู้สึกเจ็บโดยเฉพาะคำวิพากษ์วิจารณ์จากผู้อื่นแต่ในขณะเดียวกันถ้าเราสามารถเอาความผิดพลาดโดยเฉพาะความผิดพลาดที่ใหญ่ในชีวิตมาเป็นบทเรียนได้ในหนังสืออัตชีวประวัติของท่านความผิดพลาดนั้นจะกลายเป็นเนื้อหาที่น่าสนใจที่สุดบทหนึ่งก็ว่าได้ครับนี่คือกฎในการสร้างความสำเร็จถ้าไม่กล้าผิดพลาดความสำเร็จก็เป็นเรื่องที่ไม่ต้องพูดถึงครับคนทำงานเร็วครับคิดถึงระยะยาวคนทำงานช้าลนลานกับงานที่อยู่ตรงหน้าอันนี้ก็แบ่งแยกความสำเร็จกับล้มเหลวได้มากหากคุณผู้ฟังยังจำหนังสือ The Long Game ได้คนที่เขาสำเร็จเขาจะมองเกมยาวมากบางทีเขามอง10 ปีหรือบางทีเขามองเกินชั่วอายุคนยิ่งเรามีเป้าหมายระยะยาวคู่แข่งเราจะยิ่งน้อยครับเพราะคนส่วนใหญ่กำลังลนลานอยู่กับเรื่องที่มันเกิดขึ้นตรงหน้าการมีเป้าหมายระยะยาวพูดมันง่ายครับแต่จริงๆมันซับซ้อนเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังสมมุติถ้าเราใช้ชีวิตแต่ละวันโดยคิดแค่ว่าทำวันนี้ให้ดีที่สุดส่วนเป้าหมาย5 ปี 10 ปีช่างมันไม่สนใจเราจะไม่รู้ว่าการใช้ชีวิตที่ดีที่สุดใน1 วันมันจะเป็นอย่างไรหากในตอนนี้ใน1 วันคุณผู้ฟังยังมีโมเมนต์ที่ฆ่าเวลาหากเรายังมีเวลาให้ฆ่านั่นหมายความว่าเป้าหมายระยะยาวยังไม่ชัดแต่เมื่อใดก็ตามถ้าเรามีเป้าหมายระยะยาวชัดเจนเราจะไม่มีเวลาให้มาฆ่าทิ้งครับเราจะใช้ทุกเวลาไปกับการพัฒนาตัวเองเลยดังนั้นหลักในการตั้งเป้าหมายระยะยาวผมอาจจะพูดแบบนี้เริ่มต้นมาที่5 ปีก่อน5 ปีต่อจากนี้ตัวตนที่ดีที่สุดของท่านจะมีบุคลิกแบบไหนพูดจาแบบไหนนิสัยอย่างไรมีความเชี่ยวชาญในเรื่องอะไรและถ้าคนคนนั้นมาแนะนำตัวเราในปัจจุบันได้เขาจะแนะนำให้เราทำอะไรและเมื่อเราได้คำตอบครับนั่นแหละครับคือคนที่เราจะต้องฝึกฝนเพื่อที่จะเป็น the best ในอีก5 ปีข้างหน้านี่ก็คือหนึ่งในการตั้งเป้าหมายระยะยาวครับผมชอบตรงนี้ที่คุณโกโดโทคิโอเขาได้เขียนไว้สมมุติว่าคนเรามีอายุเฉลี่ย80 ปีคุณจะเหลือเวลาอยู่อีกกี่ปีถ้าตอนนี้คุณผู้ฟังอายุ30คุณก็จะเหลือเวลาอีก50 ปีถ้าตอนนี้ท่านอายุ65 ปีก็ยังมีเวลาใช้ชีวิตอีก15 ปีถ้าเราคิดแบบนี้แหละครับเราจะรู้เลยว่าจริงๆการเดินทางของชีวิตมันมีเวลายาวมากการเจอปัญหาในชีวิตส่วนตัวเช่นปีนี้เงินเดือนไม่ขึ้นสอบไม่ผ่านทำงานผิดพลาดสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องในระยะสั้นครับและเรามักจะกังวลมากจนเกินไปสมมติว่าตอนนี้ผมลงทุนและขาดทุนในช่วงบั้นปลายชีวิตผมจะจำเรื่องนี้ไม่ได้เลยแต่ในตอนที่ผมขาดทุนผมอาจจะรู้สึกลนลานมากทั้งที่จริงๆแล้วเรายังมีเวลาเหลือเฟือที่จะพลิกผันสถานการณ์หรือแก้ปัญหาในชีวิตเรามีเวลาแก้ทั้งชีวิตครับแต่มีแต่คนทำงานช้าและไม่ประสบความสำเร็จที่จะลนลานกับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้ามองไม่เห็นสิ่งรอบตัวกระวนกระวายกับความสำเร็จในที่ทำงานไม่มีผลงานก็ทนไม่ได้โดนตำหนินิดหน่อยก็ไม่สามารถรับงานต่อได้ลองเริ่มต้นมองดูว่าหากตอนนี้เกิดปัญหาในอีก10 ปีต่อจากนี้ปัญหานี้จะยังเป็นสิ่งที่เข้ามาก่อกวนใจอยู่หรือเปล่าถ้าไม่งั้นแสดงว่าปัญหานั้นมันแก้ได้ครับนี่คือหลักในการบริหารความคิดของตัวเองส่วนหนึ่งผมพาคุณผู้ฟังมาที่หัวข้อต่อไปครับเรายังอยู่ในส่วนของการคว้าโอกาสกันอยู่คนทำงานเร็วเวลาเจอปัญหานิ้วชี้ของเขาจะชี้มาที่ตัวเองครับคนทำงานช้าและไม่ประสบความสำเร็จเวลาเจอปัญหาเขาชี้นิ้วไปที่ใครครับเขาจะชี้นิ้วไปที่คนอื่นยกเว้นตัวเองครับนี่คือหนึ่งในนิสัยที่เราเรียกกันว่า proactive ครับมันคือการเต็มใจรับผิดชอบชีวิตของตัวเองถ้าหากทุกท่านเคยได้ฟังหนังสือ Seven Habits ที่ผมเคยได้ทำทุกท่านน่าจะเข้าใจกฎข้อนี้อย่างลึกซึ้งเพราะมันเป็นจุดเริ่มต้นของนิสัยที่ยอดเยี่ยมด้านอื่นๆครับจงเริ่มต้นรับผิดชอบชีวิตของตัวเองเพราะการกล่าวโทษสิ่งแวดล้อมเป็นต้นเหตุแห่งความโชคร้ายครับคนทำงานล้มเหลวคนทำงานช้าจะโยนความผิดไปให้เจ้านายบริษัทประเทศนี่แหละครับจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเขาจึงไม่สามารถพาตัวเองออกไปจากสถานการณ์ที่เสียเปรียบได้ปล่อยให้สิ่งแวดล้อมรอบตัวมาชักจูงผลงานก็เลยได้อยู่เท่านั้นครับแต่ในทางตรงกันข้ามคนที่ทำงานเร็วจะพยายามปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมไม่อย่างนั้นก็เปลี่ยนสภาพแวดล้อมและสร้างผลสำเร็จในงานนั้นพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนั่นเองคุณโกโดเขาก็ได้เขียนต่อว่าสิ่งสำคัญสำหรับกฎข้อนี้ก็คือเราสามารถตระหนักถึงความรับผิดชอบของตัวเองอย่างแรงกล้าได้หรือไม่หากในตอนนี้เวลาเราเจอปัญหาและเราโทษสิ่งอื่นนั่นหมายความว่าเรายังไม่ได้เป็นคนที่ดีที่สุดเท่าที่เราจะเป็นได้เรายังโทษคนอื่นอยู่ลองเปลี่ยนมุมมองลองชี้นิ้วมาที่ตัวเอง
ความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นนี้มีส่วนไหนบ้างที่เราเป็นต้นเหตุและเราสามารถแก้ไขให้มันดีขึ้นได้สาเหตุที่สถานการณ์เป็นอย่างนี้อาจจะเป็นเพราะเราส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นเราต้องเป็นคนฝ่าฟันอุปสรรคด้วยความตั้งใจและความพยายามของตัวเองครับคำถามก็คือแล้วถ้าบางทีปัญหาที่มันเกิดขึ้นเป็นความผิดของคนอื่นล่ะเราควรทำอย่างไรคุณโกโดเขาก็ได้ตอบไว้ถ้ามันเป็นความผิดของคนอื่นคุณควบคุมไม่ได้และถ้าหากสิ่งเหล่านั้นมันควบคุมไม่ได้แล้วเราจะสนใจไปทำไมยิ่งเราสนใจเจ้าสิ่งที่ควบคุมไม่ได้มันจะยิ่งขยายใหญ่ขึ้นและเราจะกลายเป็นคนที่ไม่สามารถรับผิดชอบชีวิตตัวเองได้เลยแต่ถ้าเราโฟกัสส่วนที่เราควบคุมได้ส่วนที่ควบคุมได้ก็จะขยายใหญ่ขึ้นสิ่งที่คุณจะเห็นต่อจากนั้นคือโอกาสครับคุณจะเห็นโอกาสต่อจากนั้นฉะนั้นครับคนทำงานเร็วจะพูดว่าเอาล่ะตรงนี้เป็นปัญหาเรามาหาทางแก้ปัญหากันดีกว่าแต่คนที่ทำงานช้าจะพูดว่าใครเป็นต้นเหตุของปัญหานี้ทุกท่านเคยเจอเคสแบบนี้ไหมครับฉะนั้นคนรวยที่ทำงานเร็วจะลงมือทำก่อนแก้ตัวครับนี่คือส่วนที่1เป็นส่วนที่ผมอยากให้คุณผู้ฟังลองเริ่มทำในการทำงานในชีวิตผมจะพาคุณผู้ฟังมาที่ส่วนที่2เป็นเรื่องของสมาธิครับคนรวยที่ทำงานเร็วแตกต่างจากคนอื่นตรงที่มีสมาธิสาเหตุที่ทำให้พวกเขาทำงานเร็วและงานนั้นมีประสิทธิภาพเป็นเพราะว่าเขาโฟกัสและมีสมาธิครับคนทำงานเร็วทำงานอย่างมีสมาธิคนทำงานช้าทำงานอย่างฝืนทนครับในข้อนี้คุณโกโดเขาได้บอกว่าเราต้องรู้ช่วงเวลาและสภาพแวดล้อมที่ทำให้เรามีสมาธิมากที่สุดและทำงานที่สำคัญที่สุดในช่วงเวลานั้นนั่นคือสิ่งที่เราจะต้องค้นหาผมจะเอาบทเรียนจากหนังสือ At Your Best มาให้คุณผู้ฟังนะครับผมเชื่อว่าหลายท่านเองก็ได้ฟังนี่คือหนึ่งในหลักการบริหารเวลาและบริหารพลังงานที่ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยได้อ่านใน1วันเราจะมีอยู่3โซนครับสีเขียวสีเหลืองสีแดงเรามาโฟกัสกันที่โซนสีเขียวโซนสีเขียวคือโซนที่เรามีสมาธิสูงที่สุดเป็นช่วงที่สามารถทำอะไรได้มีประสิทธิภาพสูงที่สุดส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่จะอยู่ในช่วงเช้าผมเองก็อยู่ในช่วงนั้นหากเราใช้โซนสีเขียวทำในสิ่งที่สำคัญและโฟกัสกับงานนั้นให้มากที่สุดนั่นจะเป็นช่วงเวลาที่เราสามารถสร้างผลงานออกมาได้ดีที่สุดครับแต่ในทางตรงกันข้ามหากเราเอาโซนสีเขียวไปทำในงานที่มันไม่สำคัญเช่นตอบอีเมลตอบแชททำอะไรที่มันไม่ได้ deep work หรือ multitask เราก็จะไม่สามารถสร้างผลงานที่มันมีความหมายได้และเราจะรู้สึกว่าเราใช้เวลาและพลังงานอย่างสูญเปล่าครับนี่คือหลักในการบริหารเวลาและพลังงานฉะนั้นครับส่วนที่สำคัญที่สุดตอบให้ได้ว่าโซนสีเขียวใน1วันอยู่ในช่วงไหนมันจะมีกรอบเวลาอยู่ 3-4 ชั่วโมงครับและอีกสิ่งหนึ่งที่ท่านต้องตอบให้ได้ใน1วันงานไหนสำคัญที่สุดส่วนใหญ่จะเป็นงานที่ต้องใช้สกิลระดับหนึ่งครับถ้าเป็นของผมเองก็คือโซนสีเขียวผมจะทำพอดแคสต์เพราะเป็นงานที่ผมให้ความสำคัญสูงที่สุดโทรศัพท์ผมจะปิดผมจะไม่ให้อะไรมากวนผมเลยในตอนนี้เพราะผมจะได้ deep work ครับและผมรู้สึกได้เลยว่านี่คือวิธีการที่ดีที่สุดในการเอามาปรับใช้กับการทำงานผมอยากให้คุณผู้ฟังลองเอาไปปรับใช้ดูครับแล้วสามารถมาบอกผลลัพธ์ได้ซึ่งคุณโกโดเขาก็ได้สรุปต่อนะครับถ้าเป็นงานจิปาถะหรืองานทั่วไปอาจจะทำ multitask ก็ได้แต่ถ้าเป็นงานสำคัญคุณต้องทุ่มเทสมาธิให้กับงานนั้นงานเดียวและทำในช่วงเวลาที่มีสมาธิมากที่สุดครับผมพาทุกท่านมาที่ส่วนต่อไปครับคนทำงานเร็วเขาจะมีความคิดที่ว่าจะวางมืออย่างไรดีคนทำงานช้าหลงตัวเองที่ทุ่มอย่างสุดกำลังข้อนี้อาจจะซับซ้อนนิดนึงแต่เดี๋ยวผมจะอธิบายสั้นๆคนทำงานเร็วเขาพักเป็นครับเขารู้ว่าตอนไหนที่เขาควรจะวางมือจากงานที่ทำส่วนคนที่ทำงานช้าทุ่มกำลังกับงานจนเบิร์นเอาท์นั่นเองนี่คือสิ่งที่อันตรายมากสำหรับการเบิร์นเอาท์การเบิร์นเอาท์เป็นจุดเริ่มต้นของการซึมเศร้าครับและต้นเหตุจากการเบิร์นเอาท์ก็คือการไม่บริหารเวลางานและเวลาพักของตัวเองให้ชัดเจนตัวผมเองก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ต้องบังคับให้ตัวเองพักครับเพราะไม่งั้นผมเองก็จะเบิร์นเอาท์ได้เหมือนกันคนที่เขาประสบความสำเร็จและเขาทำงานเร็วเขาจะรู้ว่างานไหนคืองานที่สำคัญส่วนงานที่ไม่สำคัญเขาอาจจะให้คนอื่นทำเขาอาจจะจ้างคนอื่นก็ได้และที่สำคัญหากเขารู้แล้วว่าเวลานี้เป็นช่วงเวลาพักเขาก็จะพักผมจะยกตัวอย่างถึงคุณบิล เกตส์นะครับที่เขาจะมี Think Week เขาจะละมือจากการทำธุรกิจแล้วก็ไปคิดอยู่คนเดียวเลยซึ่งผมอาจจะไม่ได้บอกว่านั่นเป็นช่วงพักเพราะเป็นช่วงที่เขาใช้ความคิดหนักมากแต่มันเป็นช่วงเวลาที่เขาเข้มงวดกับตัวเองในการที่จะปลีกวิเวกออกมาจากการทำงานคุณโกโดเขาจึงได้เอากฎข้อนี้แล้วก็บอกว่าคุณต้องเรียนรู้ที่จะพักให้เป็นหากคุณทำงานหามรุ่งหามค่ำมันจะไม่ต่างจากการฆ่าห่านเพื่อเอาไข่ทองคำครับคุณผู้ฟังยังจำเรื่องราวนี้ได้ไหมครับ
ผมพาทุกท่านมาที่กฎข้อต่อไปครับคนทำงานเร็วเคารพเวลาของผู้อื่นคนทำงานช้าผลาญเวลาของคนอื่นอย่างไม่เกรงใจครับคนทำงานเร็วหรือคนที่ประสบความสำเร็จเขาจะเคารพเวลาของผู้อื่นเขาจะตรงเวลาและเขาก็จะไม่ให้ใครมาผลาญเวลาของเขาเวลาเป็นทรัพยากรที่ไม่ว่าจะเก่งขนาดไหนก็หาเพิ่มไม่ได้ครับคุณโกโดเขาเขียนไว้แบบนี้คนทำงานเก่งจะให้ความสำคัญกับสิ่งนี้ที่สุดไม่เพียงแค่เวลาของตัวเองแต่ยังให้ความสำคัญกับเวลาของคนอื่นด้วยเพราะคนที่มาตามนัดสายแล้วปล่อยให้คนอื่นรอเป็นคนที่ไม่ให้ความสำคัญกับเวลาเขาก็จะไม่ประสบความสำเร็จเพราะเขาไม่ได้ให้เกียรติกับทรัพยากรที่มีค่ามากที่สุดนั่นเองคำแนะนำจากคุณโกโดก็คืออย่างแรกคุณต้องเข้มงวดกับเรื่องเวลาของตัวเองกำหนดให้ชัดว่าเวลาไหนทำงานเวลาไหนพักเวลาไหนสร้างความสำเร็จส่วนตัวและในอีกบริบทหนึ่งเวลาเราต้องการเวลาจากใครขอเวลาของเขาด้วยความถ่อมตัวอย่าไปผลาญเวลาของคนอื่นขอให้เป็นเรื่องสำคัญระหว่างตัวเรากับตัวเขาจริงๆหรือถ้าเราต้องการความช่วยเหลือจริงๆลองถามก่อนว่าเขาสะดวกหรือเปล่าเขามีเวลาว่างที่จะให้ความช่วยเหลือเราหรือเปล่าเพียงเท่านี้ครับหากอีกฝ่ายรู้แล้วว่าเฮ้ยเขาให้ความใส่ใจกับเวลาของเรานะเขาจะรู้สึกเอ็นดูเรามากขึ้นครับนี่คือส่วนที่2ครับในการมีสมาธิในการทำงานการบริหารเวลาการให้ความสำคัญกับเวลาผมพาทุกท่านมาที่ส่วนที่3ของหนังสือเล่มนี้ครับคนรวยที่ทำงานเร็วจุดเด่นของเขาคือมีมนุษยสัมพันธ์ครับเก่งคนนั่นเองการเก่งคนเป็นอะไรที่ผมต้องบอกว่านี่เป็นอีกสกิลหนึ่งที่โรงเรียนเนี่ยแทบไม่ได้สอนเลยแล้วฝึกยากมากแต่ถ้าเราสามารถใช้ทักษะในเรื่องของคนเป็นโอกาสความสำเร็จแนวโน้มจะพุ่งสูงขึ้นอย่างมหาศาลครับเพราะทุกๆงานทุกๆธุรกิจจะเกี่ยวข้องกับคนสิ่งที่บริหารได้ยากแต่เป็นทรัพยากรที่สำคัญที่สุดก็คือคนนั่นเองดังนั้นถ้าเราเก่งคนมันก็คือการที่เราสามารถบริหารทรัพยากรที่มีคุณค่ามากที่สุดได้เรามาดูคำแนะนำของคุณโกโดกันคนทำงานเร็วจะคิดถึงเจตนาที่แท้จริงของอีกฝ่ายคนที่ทำงานช้าคิดถึงตัวเองเป็นหลักครับหนึ่งในทักษะเรื่องคนเราอาจจะเคยคิดว่าถ้าเราอยากจะต้องการความช่วยเหลือเราต้องแสดงเจตนาของเราออกไปแต่จริงๆแล้วมันมีวิธีการผมจะไม่เรียกว่าทริคเพราะว่ามันเป็นวิธีการที่ต้องฝึกก็คือเราต้องรับรู้ถึงความปรารถนาของอีกฝ่ายก่อนอีกฝ่ายถึงจะรับรู้ความต้องการของเราหนังสือความสัมพันธ์ทุกเล่มให้ความสำคัญกับสิ่งนี้จงฟังให้มากกว่าพูดแล้วถึงตอนนั้นไม่ว่าเราจะพูดอะไรเขาก็จะฟังเราคนที่ประสบความสำเร็จเขาเข้าใจเรื่องนี้ค่อนข้างลึกซึ้งครับไม่ว่าจะเจรจาธุรกิจเขาจะเข้าใจเจตนาของอีกฝ่ายได้รวดเร็วมากผมมีโอกาสได้ไปเจรจาธุรกิจครับผมบอกเลยว่าคนที่เขาอยู่ในจุดของผู้นำที่ยอดเยี่ยมเขาอ่านคนเก่งมากรู้ตัวอีกทีเขาก็รู้ความปรารถนาของเราโดยที่เราอาจจะไม่ได้พูดเยอะอะไรขนาดนั้นหรือในบริบทการทำงานส่วนตัวการขายทุกท่านเคยไปเดินห้างแล้วก็มีฮาร์ดเซลไหมครับบางทีเราอาจจะยังไม่ได้พูดอะไรเลยแต่เขาก็มาขายของเราโดยที่เขาไม่ได้ถามด้วยซ้ำว่าเรามีปัญหาอะไรหรือเปล่าเราต้องการอะไรหรือเปล่าแต่ผมเชื่อว่าเวลาเราไปซื้อกับเซลล์คนไหนก็ตามที่ถามความต้องการหรือถามปัญหาของเราเราจะรู้สึกว่าเราอยากสนับสนุนนักขายคนนี้เพราะการขายคือการแก้ปัญหาหากเราจะขายอะไรให้กับใครก็ตามวัตถุประสงค์ก็เพื่อที่จะแก้ปัญหาให้เขาและถ้าเราไม่ถามปัญหาของเขาเราจะขายได้อย่างไรนั่นคือสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ครับในเฉพาะเรื่องการขายงานที่เราทำทุกอย่างคือการขายครับเพราะการขายคือการแก้ปัญหาการขายก็คือการทำงานนั่นเองดังนั้นหากเรารู้ว่าจุดประสงค์ของหัวหน้าจุดประสงค์ของลูกค้าปัญหาที่เขาเจอโอกาสที่เขาต้องการคืออะไรเท่านี้เราก็รู้แล้วครับว่าเราควรจะขายแบบไหนขายอะไรที่เหลือก็แค่ฝึกทักษะในการสื่อสารเท่านั้นเองในเรื่องของคนครับผมจะเอาหัวข้อนี้มาให้คุณผู้ฟังทุกท่านคนทำงานเร็วคบความสัมพันธ์ที่ช่วยกันพัฒนาคนทำงานช้าหวังความสัมพันธ์ที่พึ่งพาซึ่งกันและกันหรืออาจจะคบไปวันๆก็ได้นี่คืออีกสิ่งหนึ่งที่ผมเองก็มีโอกาสได้เรียนรู้และรู้สึกว่าตอนเด็กๆผมไม่เคยเจอประสบการณ์แบบนี้เลยยิ่งเราโตขึ้นยิ่งเราอยู่ในช่วงทำงานเราจำเป็นต้องพัฒนาตัวเองเราต้องหาความสัมพันธ์ที่ช่วยกันพัฒนาครับเราจะคบคนเพื่อที่จะอยู่ไปวันๆหรือคบเพื่อความเพลิดเพลินไม่ได้แล้วถ้าเราต้องการประสบความสำเร็จในชีวิตหรือถ้าหากให้ผมพูดแบบกำปั้นทุบดินเลยก็คือคนที่ประสบความสำเร็จจะไม่ยุ่งกับคนที่ไม่มีประโยชน์แก่ตัวเองนานครับเขาจะอยู่กับคนที่สามารถให้ไอเดียให้ความคิดเพิ่มโอกาสในการพัฒนาซึ่งกันและกันได้ทีนี้มันอาจจะมีคำถามว่าถ้าคบกันเนี่ยเพื่อหวังผลประโยชน์
มันจะดูเห็นแก่ตัวเกินไปหรือเปล่าหนังสือหลายเล่มเองก็บอกไว้แบบนี้ครับยิ่งเราโตขึ้นเราต้องยิ่งพัฒนาตัวเองและถ้าเราคบแต่ความสัมพันธ์ที่คบไปวันๆชีวิตเราก็ไม่ต่างจากการเดินถอยหลังคุณอยากสำเร็จหรืออยากล้มเหลวถ้าคุณอยากสำเร็จคุณต้องเลือกความสัมพันธ์ที่ดีเพราะนั่นคือค่าเฉลี่ยตัวตนที่คุณจะเป็นมันจึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับที่ว่าทำไมคนประสบความสำเร็จเขาดูไม่ค่อยมีเพื่อนเขาดูไม่ค่อยส่งซิงกับใครเวลาจะไปคุยกับคนอื่นส่วนใหญ่คนเหล่านั้นก็จะเป็นคอนเนคชั่นในแวดวงธุรกิจนี่คือเหตุผลที่แท้จริงครับเขาหวังความสัมพันธ์ที่ช่วยกันพัฒนาเท่านั้นเองคุณโกโดเขาก็ได้เขียนต่อนะครับคนสำเร็จยอมทุ่มเทสร้างความสัมพันธ์อันดีกับคนที่มีความตั้งใจที่จะสร้างผลงานพวกเขาจึงไม่สนใจสายตาของคนอื่นแต่เลือกที่จะสันโดษอย่างมั่นใจในขณะเดียวกันคนทำงานช้าจะเอาแต่ใส่ใจคนอื่นพยายามจะเป็นคนดีใจดีกับทุกคนนี่แหละครับเขาจึงไม่กล้ายืนหยัดเป็นตัวของตัวเองหรือออกความคิดเห็นใดๆผมจะอ่านตรงนี้ที่คุณโกโดเขาเขียนไว้ให้ทุกท่านนะครับคนดีในที่นี้พวกเขาไม่จะสนใจว่าคนอื่นจะคิดอย่างไรกับตัวเองเวลาจะทำอะไรสักอย่างก็นึกถึงสายตาของคนอื่นหรือไม่ก็ปรึกษากับเพื่อนว่าสมมติหากเขาอยากจะทำธุรกิจพอเพื่อนบอกว่าอย่าไปทำเลยมันเสี่ยงคนดีก็จะบอกว่านั่นสิไม่ทำดีกว่าแล้วก็ล้มเลิกไปทั้งที่คนที่มาแนะนำหรือเพื่อนคนนั้นไม่เคยทำธุรกิจของตัวเองเลยคำแนะนำนั้นเป็นเพราะว่าเพื่อนของเขาแค่คิดว่าเสี่ยงเลยยัดเยียดความคิดดังกล่าวให้เขาเท่านั้นเองคนดีในที่นี้จึงไม่สามารถตัดสินใจได้ด้วยตัวเองแม้จะเป็นเรื่องสำคัญนี่แหละครับคือเหตุผลสำคัญที่คุณโกโดเอาข้อนี้มาเขียนลงในหนังสือผมจะพาคุณผู้ฟังมาที่ส่วนสุดท้ายของหนังสือเล่มนี้เป็นเรื่องของวิถีชีวิตครับส่วนนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จในมิติใดก็ตามวิถีชีวิตหรือนิสัยที่เราใช้ใน1 วันกำหนดโชคชะตาของเราได้มากที่สุดผมเองก็รู้สึกไม่อยากเชื่อเหมือนกันว่าสิ่งแรกในวิถีชีวิตที่คุณโกโดเอามาเขียนคือสิ่งนี้ครับการนอนครับการนอนคือสิ่งแรกที่คุณโกโดให้ความสำคัญกับวิถีชีวิตคนทำงานเร็วนอนเยอะครับคนทำงานช้าลดเวลานอนเพื่อทำงานคำว่านอนเยอะในที่นี้เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังสิ่งหนึ่งที่ผู้ก่อตั้งธุรกิจหรือคนประสบความสำเร็จมีเหมือนกันก็คือเขาจะเข้มงวดกับเวลานอนของตัวเองครับคนรอบตัวของเขาที่ประสบความสำเร็จเวลานอนโดยเฉลี่ยของพวกเขาคือ8 ชั่วโมงครับวันนี้คุณผู้ฟังนอนกี่ชั่วโมงครับคนทำงานทั่วไปเฉลี่ยนอนวันละ 5.9 ชั่วโมงหรือ6 ชั่วโมงนั่นเองการนอนที่ดีทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นทุกด้านจริงๆครับอันนี้ผมเองก็ไม่สามารถโต้เถียงได้เหมือนกันเพราะแทนที่คนประสบความสำเร็จจะทำงานหลายชั่วโมงเขากลับให้ความสำคัญกับเรื่องสมาธิและประสิทธิภาพในการทำงานการนอนหลับอย่างเพียงพอตอบโจทย์ในเรื่องนั้นเพราะหากนอนหลับไม่เพียงพอหรือนอนหลับได้ไม่ดีต่อเนื่องยาวนานจะมีการวางแผนการตัดสินใจความจำการคำนวณผิดพลาดจะมี error ในการใช้ชีวิตมากกว่าเดิมนั่นเองยิ่งเสี่ยงต่อการเป็นโรคมากขึ้นพอสุขภาพเราพังไม่ว่าเราจะทำอะไรที่เหลือมันก็จะพังเป็นโดมิโนตามไปด้วยการนอนคือจุดเริ่มต้นของสุขภาพที่ดีครับนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงพูดถึง STF Method ที่ผมได้เอาบทเรียนนี้มาให้คุณผู้ฟังในการดูแลสุขภาพนอนให้ดีออกกำลังกายให้พอเลือกอาหารให้มีสติต้องยอมรับว่าในฐานะ Homo sapiens หรือมนุษย์ที่เราเป็นอยู่ใน1 วันเราใช้พลังงานสูงมากเราเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีพลังงานในตัวเนี่ยเยอะมากและถ้าเราไม่นอนเราจะไม่สามารถเติมพลังงานกลับเข้าไปได้ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายท่านก็สงสัยใน1 วันเรามีเวลา24 ชั่วโมงแต่เราจะต้องเสียเวลา8 ชั่วโมงไปกับการเป็นอัมพาตอยู่บนเตียงแต่ช่วงเวลา8 ชั่วโมงนั้นคือช่วงเวลาที่เราวิวัฒนาการครับเราวิวัฒนาการตอนนอนความจำความสามารถทักษะที่เราฝึกมาในช่วงตื่นจะถูกเอามาปรับเปลี่ยนในช่วงเวลานอนให้เข้าไปสู่ long term memory เพราะถ้าเราไม่นอนสิ่งที่เราฝึกมาสิ่งที่เราเรียนรู้สิ่งที่เราทำมาจะไม่ถูกบันทึกเข้าไปในประสบการณ์ชีวิตครับดังนั้นนี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ผมพูดถึงเรื่องการนอนเริ่มต้นนอนให้ดีครับแล้วชีวิตของท่านทุกด้านจะดีขึ้นนอนให้ได้8 ชั่วโมงหากวันนี้ท่านเข้านอนแล้วนอนไม่หลับบังคับให้ตัวเองอยู่เฉยๆครับแล้วนอนเวลาใกล้เคียงกันอย่างสม่ำเสมอแล้วการนอนจะกลายเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ท่านเพลิดเพลินไปกับมันและถ้าหากคุณผู้ฟังอยากจะแอดวานซ์กว่านั้นตื่นตี 5ครับเหมือนที่ผมได้ทำในหนังสือ 5 AM Club และถ้าคุณผู้ฟังมีวิถีชีวิตแบบทำงาน 9 to 5 ผมเองก็แนะนำให้ตื่นช่วง 5 AM ครับอย่างที่ผมเคยได้ทำไว้ในหนังสือพอดแคสต์เล่มที่แล้วทุกท่านสามารถเข้าไปฟังได้หากจะยกระดับชีวิตตัวเองให้สำเร็จครับในส่วนเรื่องของวิถีชีวิตส่วนต่อไปที่คุณโกโดพูดถึงก็คืออาหารครับ
คนทำงานเร็วกินเพื่อให้มีประสิทธิภาพคนทำงานช้ากินเพื่อสนองนิดหรือความอยากของตัวเองการกินอาหารที่เรากินก็คือเชื้อเพลิงอีกส่วนหนึ่งที่เราจะต้องเอาไปใช้ในชีวิตหากเราเลือกอาหารที่ไม่ดีก็ไม่ต่างจากการเลือกน้ำมันที่ไม่มีประสิทธิภาพแล้วก็ขับเคลื่อนรถคันนั้นไปสิ่งหนึ่งที่คุณโกโดผมเชื่อว่าชาวญี่ปุ่นจะให้ความสำคัญกับสิ่งนี้ก็คือการกินดื่มก่อนนอนคือสิ่งที่เขาไม่ชอบทำกันเพราะการกินดื่มก่อนเข้านอนตอนกลางคืนจะทำให้คุณภาพในการนอนหลับแย่ยังทำให้มีอาหารตกค้างในกระเพาะในวันถัดมาแบบเดียวกับคนเมาค้างฉะนั้นแล้วคนที่ยิ่งทำงานเก่งมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งเลือกคุณภาพอาหารมากขึ้นและมักเลือกอาหารจากธรรมชาติก็คืออาหารที่ไม่ได้แปรรูปหรือไม่ได้ปรุงเยอะนั่นเองและอีกสิ่งหนึ่งที่คุณโกโดเขาเขียนครับอันนี้ผมอยากให้คุณผู้ฟังลองพิจารณากันเองจากการสำรวจของ Diners Club ซึ่งเป็นสถานที่ชุมนุมของคนร่ำรวยพบว่าคนที่มีรายได้สูงส่วนใหญ่จะทำอาหารเองครับหรือถ้าเขาไม่มีเวลาทำเขาก็จะให้คนในครอบครัวทำให้ซึ่งการทำอาหารเองเราสามารถควบคุมปริมาณและก็ควบคุมคุณภาพได้ร่างกายที่แข็งแรงเป็นต้นทุนพื้นฐานในการสร้างชีวิตที่ดีซึ่งเป็นสิ่งสำคัญกว่าเรื่องงานสุขภาพสำคัญกว่างานครับการจะกินอะไรหรือไม่กินอะไรก็มีส่วนต่อการพัฒนาประสิทธิภาพในชีวิตอย่างคาดไม่ถึงคนรวยที่ทำงานเร็วใส่ใจเรื่องคุณภาพของสิ่งที่กินครับผมพาคุณผู้ฟังมาที่กฎข้อนี้ครับผมเชื่อว่าพอผมพูดหัวข้อนี้จะมีข้อถกเถียงคนทำงานเร็วใช้สมาร์ทโฟนรุ่นเก่าคนทำงานช้าใช้สมาร์ทโฟนรุ่นล่าสุดซึ่งตรงนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับคนที่เขาสำเร็จหรือคนที่เขาทำงานเร็วจะไม่คิดว่าต้องตามเทรนด์เทคโนโลยีรุ่นใหม่ล่าสุดไม่ครับหากเทคโนโลยีไหนไม่จำเป็นต้องใช้เขาก็ไม่ใช้แต่ในขณะเดียวกันอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องเทคโนโลยีคนทั่วไปหรือคนที่ไม่ได้ประสบความสำเร็จจะรู้สึกว่าต้องใช้สมาร์ทโฟนรุ่นล่าสุดจะต้องใช้ของแบรนด์เนมเท่านั้นนี่แหละครับคืออีกสิ่งหนึ่งที่หากเราอยากประสบความสำเร็จเราต้องฝึกเราไม่จำเป็นต้องตามเทรนด์หรือไม่ต้องตามกระแสไปทุกเรื่องโดยเฉพาะเทคโนโลยีในหัวข้อนี้ครับคนทำงานเร็วใช้สมาร์ทโฟนรุ่นเก่าจริงๆก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนต้องเป็นแบบนั้นสมมุติถ้าเราเป็นคนที่ต้องทำงานด้วยเทคโนโลยีเป็น IT Writer ที่ต้องใช้สมาร์ทโฟนในการนำเสนอลูกค้าอันนั้นก็เป็นข้อยกเว้นแต่ถ้าเราปกติใช้โทรศัพท์แค่เช็คเมลดูแผนที่เล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือ Facebook เราก็คงรู้ว่ามันไม่จำเป็นต้องใช้สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดถึงแม้การตลาดจะทำให้เรารู้สึกแบบนั้นก็ตามฉะนั้นแล้วหากเรามีเป้าหมายหรือนโยบายในชีวิตไม่ชัดเจนหรือซื้อของโดยไม่คิดว่าสิ่งใดมีหรือไม่มีประโยชน์ต่องานของตัวเองมันก็เป็นแค่การซื้อเพื่อสร้างความพึงพอใจให้ตัวเองหรือเพื่อโอ้อวดเท่านั้นฉะนั้นถ้าไม่มีเกณฑ์ในการตัดสินใจที่สมเหตุสมผลหรือบริโภคสิ่งต่างๆเพียงเพื่อโอ้อวดผู้อื่นมันก็ไม่ต่างจากการที่เราเป็นคนที่โดนชักจูงง่ายหรือเป็นคนที่ไม่มีเกณฑ์ในการตัดสินใจของตัวเองครับมีบทเรียนหนึ่งที่ผมเคยได้เรียนหนังสือจากปรัชญาก็คือคนที่เขายิ่งเก่งมากเท่าไหร่อุปกรณ์ที่เขาใช้จะยิ่งน้อยครับเขาจะยิ่งทำงานด้วยความเรียบง่ายมากขึ้นเท่านั้นสำหรับบางคนในการวาดรูปเขาอาจต้องการเพียงแค่ผู้กันกับกล่องสีแล้วก็กระดาษเขาก็ลงมือได้เลยยิ่งเขาเก่งเขาจะยิ่งทำทุกอย่างให้มันเรียบง่ายครับนี่คืออีกสิ่งหนึ่งที่ผมได้พบเจอผมเองก็พยายามฝึกอยู่สมมุตินะครับผมทำพอดแคสต์ผมจะพยายามให้อุปกรณ์ของตัวเองเนี่ยน้อยที่สุดซึ่งจะต้องเป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นจริงๆเท่านั้นตอนนี้อุปกรณ์ที่ผมใช้บนโต๊ะตอนนี้นะครับมีไมค์มีคอมแล้วก็เมาส์แค่นี้ครับถ้าเป็นเปิดกล้องก็จะมีไฟ1ดวงแล้วก็กล้องแค่นั้นเองนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมคนรวยเขาถึงทำงานเร็ว1เขาโฟกัส2เขามีวิธีคว้าโอกาสเขาเก่งเรื่องคนและเขามีวิถีชีวิตที่ทำให้ตัวเองพัฒนาอยู่แล้วเหตุผลนี้แหละครับคือสิ่งที่ทำให้เขาทำงานเร็วและประสบความสำเร็จกันจริงๆหนังสือเล่มนี้มีอีก55กลยุทธ์นะครับแต่ผมเองก็เอามาได้ไม่หมดเพราะว่ามีค่อนข้างเยอะและเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังอยากได้เนื้อหาจากหนังสือเล่มนี้ครบถ้วนคุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือได้จาก The Library Shop ครับหรือถ้าคุณผู้ฟังอยากเรียนรู้ผ่านการฟังครับ Audio Book หนังสือภาษาต่างประเทศคุณผู้ฟังสามารถใช้แอปพลิเคชัน Storytel ได้เรามีความเชื่อในการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้เหมือนกันและถ้าทุกท่านอยากเรียนรู้ผ่านแอปพลิเคชัน Storytel ครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างทุกท่านสามารถเข้าไปใช้ในราคาส่วนลดได้ตั้งแต่วันนี้ครับและถ้าคุณผู้ฟังมาถึงตรงนี้ก็ขอบคุณและเป็นเกียรติมากครับที่ได้มาเรียนรู้ด้วยกันในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วทีมงาน The Library และผมขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับสวัสดีครับ